สวัสดีค่ะได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะเมื่อคืนนี้หลายจังหวัดภาคเหนือเจอเจ็ตสตรีมหรือว่ากระแสลมกรดระดับบนพัดลงมาลึกค่ะทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งก็เจอฟ้าผ่าซึ่งก็ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องไปอีก 1-2 วันนะคะรวมไปถึงภาคอีสานตอนล่างด้วยค่ะขณะที่ความกดอากาศสูงจากจีนค่ะยังคงปกคลุมไทยตอนบนส่งผลให้ลมแรงอากาศเย็นลงอีก 2-4 องศาค่ะส่วนภาคใต้นะคะฝนเพิ่มขึ้นจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยค่ะภาคใต้และทะเลอันดามันคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างยังค่อนข้างแรงนะคะคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะชาวเรือก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะส่วนเรือเล็กนะคะก็งดออกจากฝั่งอีก 1 วันค่ะ